ไปดูเรื่องของพายุฤดูร้อนกันก่อนครับทำให้เกิดความเสียหายนะครับอย่างเช่นหลังคาโรงรถของศูนย์การค้าที่เป็นศูนย์การค้าขายวัสดุก่อสร้างนั้นพังลงมาแล้วก็ทับรถยนต์เสียหายไปหลายคันเหมือนกันนะครับหลังคาที่จอดรถขนาดใหญ่ยาวหลาย10 เมตรในศูนย์การค้า Global House ซึ่งเป็นศูนย์การค้าวัสดุก่อสร้างรายใหญ่ของภาคอีสานที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับถูกลมพายุพัดพังเสียหายถล่มลงมาทับรถยนต์กว่า20 คันที่จอดอยู่นะครับก็เสียหายกันไปตามๆกันเจ้าของรถเสียหายคนหนึ่งก็บอกว่าฝนเนี่ยมาพร้อมกับลมที่กระโชกแรงนานกว่าครึ่งชั่วโมงครับกระทั่งได้ยินเสียงโครงเหล็กกันศาสตร์ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของห้างเนี่ยมันหลุดออกจากปูนร่วงลงมานะฮะจากนั้นหลังคาที่จอดรถป้ายของร้านเสาไฟฟ้าก็หักโค่นเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับคนที่อยู่ในห้างเองก็พากันหลบเข้าไปในตัวห้างของอาคารจนพายุสงบออกมาสำรวจก็เนี่ยฮะภาพที่เห็นก็คือพังหมดอย่างเงี้ยรถก็โดนทับกันไปนะครับไปต่อกันที่จังหวัดอุดรธานีครับไปดูคลิปพายุฤดูร้อนพัดถล่มเนี่ยฮะในพื้นที่บ้านโนนสำราญตำบลหนองอ้อของอำเภอหนองวัวซอเนี่ยมีคนถ่ายไว้แล้วก็แชร์กันเยอะแยะมากมายนะจากเพจของจังหวัดอุดรธานีเนี่ยครับลมแรงมากเลยนะฮะในเวลาต่อมาก็มีการโพสต์ภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่รถยนต์รถกระบะหลายคันจอดอยู่บริเวณที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอถูกต้นไม้กิ่งไม้พังลงมาทับแบบนี้เลยครับทีมข่าวสอบถามไปยังปลัดอำเภอหนองวัวซอก็คือนายเอราวัณรัตนเดชอุดมก็บอกว่าจากเหตุการณ์นี้มีรถยนต์เสียหายไป 4-5 คันส่วนใหญ่เป็นรถของข้าราชการครับความเสียหายก็ให้ทางด้านของบริษัทประกันนั้นชดใช้กันไปส่วนความเสียหายบ้านเรือนของประชาชนก็สั่งการให้กำนันผู้ใหญ่บ้านออกไปตรวจสอบแล้วก็ให้ความช่วยเหลือต่อไปแล้วนะครับปิดท้ายกันที่ภาคเหนือครับที่จังหวัดแพร่เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มหลายอำเภอในอำเภอเมืองแพร่ครับนะฮะแล้วก็ในหลายอำเภอเหมือนกันก็มีป้ายโฆษณาล้มระเนระนาดแต่ก็ไม่ได้ล้มทับบ้านเรือนเสียหายไปนะครับค่ะก็เนี่ยหลุดรุ่ยแบบนี้เลยมันอยู่ด้านบนหลังคานะก็พังลงมานะครับส่วนที่อำเภอสูงเม่นเพราะว่ามีโรงเรียนบ้านหัวดงอยู่ที่ตำบลพระหลวงอำเภอสูงเม่นหลังคาของห้องเรียนอาคารหลังใหญ่เนี่ยปลิวหายไปนะต้นไม้ก็หักโค่นล้มหลายต้นทีเดียวนะครับขณะที่วัดแก้วมงคลซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆกันกับโรงเรียนบ้านหัวดงการศาสตร์ศาลาโรงฉันก็หักลงมาด้วยแล้วก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับหลังคาศาลาการประเรียนด้วยชาวบ้านต้องออกไปช่วยกันตัดกิ่งไม้เพื่อให้พระให้เนรนั้นสามารถประกอบศาสนกิจได้กันต่อไปนะครับอันนี้ก็ผลที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนนะฮะหลายพื้นที่เหมือนกันนะครับใช่ค่ะ